มดค่ะพาเพลินสวัสดีค่ะความลับของญี่ปุ่นเปิดอุโมงค์แสนล้านพายุหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ในเพจครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุนะคะว่าข่าวร้อนในญี่ปุ่นเกาะติดสถานการณ์ไต้ฝุ่นฮากิบิสสดจากญี่ปุ่นคิดแบบญี่ปุ่นวันนี้การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ของระบบอุโมงค์ยักษ์คัตสึคาเบะแห่งญี่ปุ่นกับเจ้าไต้ฝุ่นฮากิบิสได้เริ่มขึ้นแล้วและนี่คือคำตอบที่รอมานานกว่า20ปีว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงต้องลงทุนมหาศาลกว่า300,000 ล้านเยนหรือว่าเกือบ100,000 ล้านบาทเพื่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินขนาดยักษ์ด้วยเวลากว่า8ปีโดยเริ่มสร้างตั้งแต่ปี1992แล้วเสร็จในปี2000หรือว่าเกือบ20ปีที่ผ่านมาอุโมงค์กลางยาว 6.3 กิโลเมตรเชื่อมน้ำจากแม่น้ำสายเล็กๆที่จะไหลลงมาในโซโลโดยแต่ละแท่งมีความสูงประมาณ70เมตรและกว้าง30เมตรดังนั้นจึงสามารถบรรจุกระสวยอวกาศหรือว่ารูปปั้นเทพีเสรีภาพได้อย่างสบายๆจากนั้นน้ำจะถูกปั๊มผ่านอุโมงค์น้ำใต้ดินที่กว้าง10เมตรวิ่งไปตามทางหลวงหมายเลข16ยาวไปยังถังเก็บน้ำในเขตคาซุกะและปล่อยลงแม่น้ำเอโดะเพื่อปล่อยลงสู่อ่าวโตเกียวต่อไปและนี่คือผลงานด้านวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยมและแน่นอนว่าวิศวกรจากทั่วทุกมุมโลกต้องมาดูงานที่นี่มาดูกันนะคะว่าวันนี้เจ้าอุโมงค์ยักษ์นี้จะรับเจ้าฮากิบิสได้มากน้อยแค่ไหนเรามาชมภาพความอลังการของอุโมงค์ระบายน้ำแห่งนี้กันแม้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นจะเป็นเกาะนะคะแต่ว่าอุโมงค์ราคาแสนล้านนี้สามารถระบายน้ำลงทะเลได้อย่างรวดเร็วค่ะน่าทึ่งจริงๆนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ